ข้าววันนี้ครับผมกับข้าววันนี้ต้มจืดร้อนพ่อยังอ่ะฮะขอมึงดูกล้องนี้บักลาดูว่ากล้องสวัสดีครับเลยสวัสดีครับยังสวัสดีครับยังสวัสดีครับนี่เจ้าไหนลูกสาวเจ้าไหนลูกสาวคนเลยอ่ะ